ช่างรุ่น ICS สร้างขึ้นตรงตามแนวทางการออกแบบล่าสุดที่คำนึงถึงความสะอาดและสุขอนามัยเป็นปัจจัยสำคัญตัวเครื่องผลิตจาก Stainless Steel 304 เชื่อมต่อเป็นชิ้นเดียวกันพร้อมแผงควบคุมที่ซีลปิดทับถึง 2 ชั้นด้วยคุณสมบัติที่ครบถ้วนจึงทำให้เครื่องช่าง ICS เป็นเครื่องช่างที่เหมาะอย่างยิ่งกับการใช้งานในพื้นที่ที่ต้องการความสะอาดและสุขอนามัยสามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดรวดเร็วและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีด้วยระดับการป้องกันน้ำและฝุ่น IP69K ที่ปกป้องระดับสูงสุดเครื่องช่างรุ่น ICS จึงมีความทนทานต่อกระบวนการทำความสะอาดแบบต่างๆแม้แต่การทำความสะอาดด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงก็ตามกลุ่มเครื่องช่างรุ่น ICS ของ Mettler Toledo ได้รับการออกแบบมาเพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการผลิตที่ความสะอาดและสุขอนามัยถือเป็นหัวใจสำคัญ